โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านดอนมะยางกม3อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรยินดีต้อนรับเข้าสู่กระบวนการสืบเสาะอิสระเรื่องต้นหมากยางการสืบเสาะแบบอิสระเรื่องต้นหมากยางจัดทำโดยเด็กชายอติการ ศรีสุวรรณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระนักเรียนได้ทำกิจกรรมสำรวจต้นไม้ภายในโรงเรียนแล้วเกิดการตั้งคำถามดังนี้ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติคุณครูกระตุ้นความคิดของนักเรียนโดยการตั้งประเด็นคำถามให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามเช่นบ้านใครมีต้นแบบนี้ที่บ้านบ้างใครเคยทานบ้างรสชาติเป็นแบบใดครูครับนั่นคือต้นอะไรครับเต็มโรงเรียนของเราเลยทำไมมีลูกสีเขียวและลูกสีม่วงครับกินได้ไหมครับขั้นที่ 2 การรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานโดยได้ทำการสอบถามจากคุณยายที่มาเก็บผลหมากยางที่โรงเรียนและทำการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตขั้นที่ 3 ทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะนี่คือบอกยางของโรงเรียนแล้วครับโอ้ครับมันมีภาษีเขียวและสีม่วงเหรอครับต้องยางใช่ไหมครับสีเขียวถ้ามันสุกมันจะเป็นสีอะไรกินบางอย่างน้ำผมบ้างครับ ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยายหมากยางบักยางเป็นชื่อเรียกของทางภาคอีสานหรือหมากน้ำนมหรือแอปเปิลสตาร์เป็นต้นไม้ขนาดกลางปลูกง่ายโตไวเป็นไม้ไม่ผลัดใบปลูกได้ดีในประเทศไทยเป็นพืชที่ใบแน่นหนาให้ร่มเงาได้ดีปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ชอบแสงแดดจัดอยู่ได้ทั้งวันสามารถทนสภาพความแห้งแล้งและอากาศที่เปลี่ยนได้ชื่อวิทยาศาสตร์คริสฟิลัมเคนิโทเป็นพืชพื้นเมืองของฟิลิปปินส์ไทยเวียดนามกัมพูชาลาวเป็นไม้ยืนต้นใบเดี่ยวยาวรีหน้าใบเป็นมันเขียวเข้มหลังใบเป็นสีแดงเป็นมันดอกออกเป็นช่อตามซอกใบสีเขียวอมเหลืองหรือชมพูอมขาวกลิ่นหอมผลทรงกลมมีทั้งพันธุ์สีเขียวพันธุ์สีเหลืองและพันธุ์สีม่วงแดงพันธุ์เปลือกเขียวเนื้อสีขาวส่วนพันธุ์เปลือกม่วงเนื้อสีขาวอมม่วงรสหวานหอมเมล็ดสีน้ำตาลอ่อนกินเป็นผลไม้สดประโยชน์ผลของลูกหมากยางหรือลูกน้ำนมมีสารต้านอนุมูลอิสระเปลือกต้นเป็นยาบำรุงและยาชูกำลังยาต้มจากเปลือกใช้เป็นยาแก้ไอขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูลขั้นที่ 6 อภิปรายผล จากการสืบเสาะอิสระของเด็กชายอติการ ศรีสุวรรณสรุปได้ว่าต้นหมากยางยังมีสรรพคุณช่วยดูแลสุขภาพ โดยผลของหมากยาง
มีสารต้านอนุมูลอิสระ เปลือกต้นเป็นยาบำรุงและยาชูกำลัง ส่วนยาต้มจากเปลือกใช้เป็นยาแก้ไอได้อีกด้วยเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะหาทานยาก1 ปีจะได้ทานแค่ครั้งเดียวและจะได้ทานแค่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปลายเดือนมีนาคมหรือช่วงต้นเดือนเมษายนก็ยังมีอยู่บ้าง1 ปีได้ทานแค่ช่วงต้นปีและยังเป็นพืชหายากอีกด้วยการปลูกต้นหมากยางหรือหมากน้ำนมสามารถปลูกได้ด้วยการเพาะเมล็ดและตอนกิ่งควรปลูกในดินร่วนปนทรายที่มีการระบายน้ำได้ดีและมีแสงแดดส่องถึงตลอดทั้งวันหากปลูกหลายต้นหรือทำเป็นสวนควรเว้นระยะระหว่างต้นประมาณ 4-8 เมตรเพื่อเว้นระยะให้พุ่งขยายได้เต็มที่